พัฒนาใจเท่ากับพัฒนาโลกสวัสดีครับท่านผู้สนใจฟังธรรมทุกท่านโลกทุกวันนี้ทุกคนพูดถึงการพัฒนาโลกการสร้างนวัตกรรมทำสิ่งใหม่ๆเพื่อความสะดวกสบายของชีวิตแต่มีสิ่งหนึ่งที่มนุษย์มักลืมพัฒนานั่นคือใจของตนเองเพราะแท้จริงแล้วโลกภายนอกที่เรามองเห็นก็เป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายในใจเราเองถ้าใจเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงโลกที่เราสร้างก็ย่อมสะท้อนสิ่งนั้นออกมาแต่ถ้าใจสงบมีปัญญามีเมตตาโลกที่เราอยู่ก็จะงดงามขึ้นเองโดยธรรมชาติตอนที่1จุดเริ่มของการพัฒนาโลกอยู่ที่ใจคนลองคิดดูสิครับถนนดีบ้านดีเทคโนโลยีดีแต่ถ้าใจคนเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวขาดสติความเจริญเหล่านั้นก็อาจกลายเป็นเครื่องมือทำลายกันและกันตรงกันข้ามถ้าใจดีมีเมตตามีสติแม้จะอยู่ในที่เรียบง่ายโลกนั้นก็สงบเย็นและน่าอยู่เพราะใจเป็นต้นทางของการกระทำทุกอย่างคำพูดเกิดจากใจการกระทำเกิดจากใจแม้แต่ความคิดก็ล้วนเกิดจากใจดังนั้นถ้าอยากเปลี่ยนโลกเราต้องเริ่มจากเปลี่ยนใจก่อนตอนที่2ใจที่สงบทำให้เห็นโลกตามความจริงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อใจสงบปัญญาย่อมเกิดเวลาที่ใจเราสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่ถูกอารมณ์พาไปเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆชัดขึ้นเห็นเหตุเห็นผลเห็นว่าทุกอย่างมีที่มาและมีที่ดับเหมือนน้ำในบ่อถ้าน้ำขุ่นเรามองไม่เห็นก้นบ่อแต่ถ้าน้ำใสเรามองเห็นชัดเจนใจคนก็เช่นเดียวกันถ้าใจเต็มไปด้วยความคิดวุ่นวายโลภโกรธหลงย่อมมองไม่เห็นความจริงของชีวิตแต่เมื่อใจนิ่งสงบมีสติรู้สึกตัวเป็นประจำปัญญาจะค่อยๆปรากฏขึ้นเองตอนที่3เมื่อปัญญาเกิดการกระทำย่อมถูกต้องใจที่สงบย่อมนำมาซึ่งปัญญาและปัญญาจะนำมาสู่การกระทำที่ถูกต้องไม่ใช่ถูกต้องตามอารมณ์แต่ถูกต้องตามธรรมตามเหตุผลตามความจริงเมื่อใจเรามีปัญญาเราจะรู้ว่าข้อ1การพูดแบบไหนสร้างสันติ 2. การทำแบบไหนไม่เบียดเบียน 3. การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างไรให้เกิดความสุขทั้งตนและคนรอบข้างนี่แหละครับคือการพัฒนาโลกอย่างแท้จริงไม่ใช่การสร้างสิ่งของแต่คือการสร้างคุณภาพของใจที่งอกงามตอนที่4โลกภายนอกดีได้เพราะใจภายในดีหลายคนพยายามเปลี่ยนโลกด้วยการตำหนิคนอื่นแต่ลืมเปลี่ยนใจตัวเองพอไม่เปลี่ยนใจโลกก็ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเราหันกลับมาฝึกใจเริ่มจากรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะให้ได้บ่อยๆรู้เท่าทันอารมณ์ไม่ปล่อยให้ความโกรธความกลัวหรือความอยากครอบงำจิตใจใจเราจะค่อยๆสงบเย็นและเบาเมื่อใจดีขึ้นเราจะพูดดีขึ้นทำดีขึ้นและส่งผลดีออกไปสู่คนรอบข้างเหมือนหยดน้ำเล็กๆที่กระเพื่อมเป็นวงกว้างในผืนน้ำตอนที่5เริ่มต้นพัฒนาใจในชีวิตประจำวันการพัฒนาใจไม่จำเป็นต้องรอเข้าวัดเราทำได้ในทุกขณะของชีวิตข้อ1เวลาตื่นให้รู้ตัวหายใจลึกๆแล้วบอกใจว่าวันนี้จะไม่หลง 2. เวลาทำงานให้รู้ทันความเครียดความเร่งรีบ 3. เวลาพูดกับใครให้รู้ว่าคำพูดเราสร้างหรือทำลาย 4. เวลามีอารมณ์ให้หายใจลึกๆแล้วกลับมารู้สึกตัวเพียงเท่านี้ใจก็เริ่มได้รับการพัฒนาแล้วสุดท้ายใจพัฒนาโลกก็พัฒนาการพัฒนาใจไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเท่านั้นแต่คือการรับผิดชอบต่อโลกทั้งใบเพราะเมื่อใจคนเปลี่ยนโลกทั้งใบก็เปลี่ยนจากความโกรธเป็นความเมตตาจากความเห็นแก่ตัวเป็นการให้จากความกลัวเป็นความกล้าทำสิ่งดีและนั่นแหละคือพัฒนาที่แท้จริงเริ่มต้นจากใจเดียวใจของเราเองดังนั้นถ้าอยากเห็นคนในสังคมโลกที่ดีขึ้นอย่าเพียงแค่พัฒนาเทคโนโลยีแต่จงพัฒนาใจให้มีสติและปัญญาเพราะเมื่อใจพัฒนาโลกทั้งใบก็จะสว่างไสวตามไปด้วยพัฒนาใจคือรากของการพัฒนาโลกขอให้เราทุกคนเริ่มต้นจากใจตัวเองในวันนี้เดี๋ยวนี้เลยเจริญในธรรมทุกท่านครับสาธุ